วัสดีค่ะเป็นลมหนาวสวัสดีเด้อค่ะจะพาเด็กน้อยไปเที่ยวเนาะจ้ะไปเที่ยวจะพาเด็กน้อยไปเที่ยวพาท่านผู้ชมไปเที่ยวน้ำพอดีแดดออกมือนี่พี่น้องแต่มืออื่นเนาะหิมะจะมาแล้วมือนี้มันหนาวเนี่ยนี่-2แต่แดดออกเนาะมืออื่นก็จะบ่มีแดดก็จะพากันไปเที่ยวพาพี่น้องไปเบิ่งว่าเขาจะไปเบิ่งอย่างแน่นอนจ้ะเนาะโอเคค่ะค่อยเจอกันนักผจญภัยแม่กับลูกแม่ลินเนาะนักแบ็คแพคเกอร์ค่ะไม่ใจเหรอไม่เอาจากไหนคะVi ska åka blåbussen. Ja, vi ska ta buss. หนาวพี่น้อง-2แต่แดดออกพรุ่งนี้หิมะตกค่ะแดดออกก็จะหนาวใช่ไหมคะองศาแค่-2อย่างนั้นจังสิแต่มันลมมันแห้งหน่อยโอ้แต่เมื่อกับเมื่อตาเราเมื่อแต่เนาะเมื่อตาตกใจโอเคค่ะซื้อตัวเข้าไปตรงนั้นแม่ตาจะพาออกไปตั้งเมืองซิตี้เมืองแม่ตาอยู่นี่ล่ะพี่น้องก็คือจะพาออกไปทางว่างเนาะจ้ะ Nej, det är min ว่าง väska. เก่าแล้วนี่ก็จะเป็นบ้านลินลาจ้ะก็จะราคาสูงนะเนาะจ้ะเนาะก็จะออกไปเรื่อยๆมันจะมีหลายที่แล้วพี่น้องMamma. เที่ยวท่องเที่ยวเนาะภาษาเก้าจ้าเดี๋ยวเราจะไปดูกันเนาะนี่เราเสร็จแล้ว Det สมัย här เก่าแก่เนาะจ้ะเนาะ är väl i hem. Finns det tavlan? เข้ามาลูกปะไปเอาพี่น้องไปแดดออกเนาะเดี๋ยวพาเด็กๆมากเนาะจ้ะเนาะจ้ะเนาะกำลังหาเสียงเล็กหน่อยvänta på mamma วางเขามักเดินออกกำลังกายกับพี่น้องkom nu kom jag tittar på ankorเราจะไปเบิ้งเป็ดแบบนี้เราไปดูเป็ดกันเป็ดกับเฮ้ยจ้ะเราไม่ตายจับลูกก่อนเนอะจ้ะเว้นตานี่นะเว้นตาnej inte där här kan ni stå här kan ni titta
Försiktigt Melvin, var försiktigt. Mamma, ankora är snäll. Troll. Titta där. Hej, ankora.ต้องดูลูกน้ำจ้ะพี่น้อง Men ankora.